สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะในวันนี้กลับมาพบกับคุณครูบุ๋มกับการเรียนในวันที่17พฤศจิกายน2564ค่ะเป็นวันที่3ของการเรียนในหน่วยนี้แล้วนะคะแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่3ของการเรียนของภาคเรียนนี้แล้วค่ะเด็กๆตั้งใจเรียนอยู่เหมือนเคยหรือเปล่าคะถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนอยากรู้ไหมวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรเด็กๆยังเรียนรู้ในหน่วยสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติและวันลอยกระทงแต่วันนี้เราเรียนรู้ในเรื่องทะเลและภูเขาค่ะหลายๆคนได้ไปเที่ยวทะเลไหมคะและภูเขาก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะเด็กๆอยากรู้ไหมว่าทะเลและภูเขาเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะค่ะเด็กๆเรามาเข้าสู่เนื้อหาของการเรียนนะคะในหน่วยสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติเรื่องทะเลและภูเขากันค่ะเด็กๆไปดูเนื้อหาของการเรียนกันเลยนะคะเด็กๆคะทะเลเด็กๆเคยไปใช่ไหมคะลูกหลายๆคนเคยไปแล้วนะคะทะเลก็เป็นแหล่งนะคะของที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำหลายๆชนิดเลยนะคะและเด็กๆอยากทราบความหมายของทะเลไหมคะเรามาดูความหมายของทะเลกันก่อนจะเข้าสู่ความหมายเด็กๆคะครูบุ๋มมีคำศัพท์มาฝากทะเลภาษาอังกฤษคือ sea เด็กๆเห็นตัวอะไรบ้าง s e a sea ที่แปลว่าทะเลนะคะทีนี้เด็กๆมาดูความหมายกันนะคะทะเลหมายถึงแหล่งน้ำเค็มขนาดใหญ่เมื่อแม่น้ำทุกสายไหลสู่ทะเลนะคะก็จะพัดพาเอาสารละลายเกลือต่างๆไปสะสมในน้ำทะเลเป็นเวลานานนะคะลูกปริมาณเกลือในทะเลก็เพิ่มมากขึ้นและสะสมมากขึ้นนั่นเองนะคะทะเลเป็นแหล่งน้ำเค็มที่รายล้อมไปด้วยพื้นดินนะคะแต่มีขนาดเล็กกว่ามหาสมุทรค่ะลูกทีนี้มาดูต่อไปนะคะนี่คือคำศัพท์ของคำว่าภูเขาค่ะ M O U N T A I N mountain ภูเขานะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปเรียนเด็กๆก็จะได้เจอคำศัพท์นี้นะคะลูกเรามาดูความหมายกันค่ะเนินดินขนาดใหญ่และสูงปกคลุมด้วยต้นไม้ต้นหญ้านะคะเป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิตมากมายเลยอย่างเช่นสัตว์ป่าหรือสัตว์บกต่างๆนะคะเป็นบ้านและเป็นแหล่งต้นน้ำขนาดใหญ่นะคะเด็กๆเคยเรียนเรื่องของน้ำตกแล้วนี่คือแหล่งต้นน้ำที่เกิดมาจากภูเขานั่นเองค่ะเด็กๆคะสิ่งที่เด็กๆควรปฏิบัติเมื่อไปสถานที่คือทะเลนะคะ 1. ช่วยกันดูแลรักษาไม่ทิ้งขยะค่ะ 2. ไม่เล่นน้ำตามลำพังนะลูกควรอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่และ 3. สำคัญเลยคือใช้อุปกรณ์ห่วงยางหรือชูชีพนะคะเพื่อช่วยในการเล่นน้ำให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดค่ะทีนี้เรามาดูนะคะการดูแลรักษาเมื่อเด็กๆไปสถานที่คือภูเขานะคะสำคัญก็เหมือนกันเลยคือไม่ทิ้งขยะค่ะลูกนะคะเพราะขยะจะทำให้เกิดอันตรายกับสัตว์ป่าได้นะคะไม่ทิ้งก้นบุหรี่ค่ะเพราะว่าช่วงอากาศหนาวแห้งแล้งก็จะทำให้เกิดไฟป่าขึ้นและไม่ตัดไม้ทำลายป่าเพราะจะทำให้สภาพสิ่งแวดล้อมนะคะเกิดเมื่อฝนตกก็อาจจะเกิดน้ำท่วมขึ้นได้ค่ะคุณครูบุ๋มก็ฝากเนื้อหาของการเรียนทะเลและภูเขาไว้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การเรียนในแบบฝึกหัดเด็กๆหยิบอุปกรณ์ขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆคะเปิดแบบฝึกหัดร่องรอยการเรียนรู้นะคะไปที่หน้า20ค่ะและ21นะลูกวันนี้เราเรียน2หน้านะมาดูนะคะเรื่องทะเลและภูเขาครูบุ๋มจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลกับภูเขาไปไหมคะทีนี้เด็กๆมาดูคำสั่งเ
เด็กๆบอกสิ่งต่างๆที่เห็นในภาพทะเลและภูเขาเขียนคำศัพท์ที่ออกเสียงอักษร DR และ FR ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะพร้อมฝึกอ่านออกเสียงทีนี้เด็กๆดูภาพแรกซ้ายมือจะเป็นรูปภาพทะเลนะคะทะเลภาษาอังกฤษคือ Sea Sea ทะเลนะคะในภาพจะมองเห็นอะไรบ้างลูกต้นมะพร้าวภูเขาน้ำทะเลดาวนะคะปูอะไรลูกชายหาดใช่ไหมและเด็กหญิงเด็กหญิงน่ารักคนนี้ใส่กระโปรงสวยเลยนะคะกระโปรงภาษาอังกฤษคือ dress DRESS สะกดตามนะลูก DRESS ค่ะนะคะเสร็จแล้วเด็กๆมาดูภาพถัดไปทางขวามือนะคะภูเขาภาษาอังกฤษคือ mountain นะคะ mountain ภูเขา MOUNTAIN mountain นะคะทีนี้ในภาพภูเขาก็มีเด็กชายไปเที่ยวภูเขานะคะก็จะมีคำศัพท์เลข2คือ frog กบนะคะเลข3คือ drink ดื่มนะคะเด็กชายกำลังดื่มน้ำและภาพเลข4ก็คือ float นะคะแปลว่าน้ำค้างแข็งนั่นเองนะคะเด็กๆมาดูคำศัพท์ด้านล่างทีนี้ในภาพเด็กๆเห็นไหมคะว่ามีตัวเลขกำกับที่คำศัพท์1 red 2 fog 3 drink 4 float นะคะทีนี้เด็กๆมาเติมคำศัพท์อักษรที่หายไปบรรทัดแรก dr หายไปใช่ไหม red นะคะเติม dr เสร็จแล้วบรรทัดล่างลงมา dr อยู่แต่อะไรหายไปลูกอีก3อักษร ESS นะคะเด็กๆก็เติมลงไปแบบนี้นะลูกในข้อที่2จะเป็น frog คือกบใช่ไหมคะ FR หายไปในบรรทัดแรกและบรรทัดล่างก็จะเป็น OG ที่หายไปในส่วนข้อ3และข้อ4คือ drink และ vote เด็กๆก็เติมให้ครูบุ๋มดูหน่อยนะคะเสร็จแล้วหน้าถัดไปลูกหน้า21นะคะคำสั่งบอกว่าเด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่ผิดปกติจำนวน7จุดนะลูกทีนี้มองภาพเข้าไปพาครอบครัวนี้จะกำลังไปเที่ยวทะเลใช่ไหมลูกทีนี้ในภาพเวลาเด็กๆสังเกตนะคะให้เด็กๆมองจากบนลงล่างครูบุ๋มจะสอนให้เด็กๆสังเกตภาพมองบนลงล่างมาช่วยกันดูภาพแรกก่อนก็ได้นะคะจุดแรกที่ผิดปกติมองไปที่ท้องฟ้าครูบุ๋มเห็นอะไรลูกดวงอาทิตย์กับนกใช่ไหมคะและมีอะไรอีกตัวหนึ่งปลาไปอยู่บนท้องฟ้าได้ไหมคะไม่ได้แน่นอนนะคะเด็กๆก็วงกลมครูบุ๋มได้1แล้วเหลืออีก6จุดเด็กๆหาให้ครูบุ๋มได้ไหมลูกเด็กๆเก่งแล้วหานะคะหาภาพที่ผิดปกติมาอีก6จุดนะคะลูกเสร็จแล้วเด็กๆก็เก็บแบบฝึกหัดแล้วหยิบสมุดเล่มสีเขียวขึ้นมานะคะลูกพร้อมหรือยังค่ะเด็กๆเปิดเข้าไปด้านในสมุดนะคะขึ้นวันที่17พฤศจิกายนพศ2564นะคะเว้น1ช่องตรงคำว่าวันที่กับเดือนนะคะตัวเลขไทย17มี1กับ7นะคะถัดลงมาเขียนเป็นตัวหนังสือหอนออึงอ1ไม้เอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตรงกันนะคะเขียนเป็นตัวหนังสือนะลูกคำสั่งค่ะแปลเป็นไทยเขียนสระแอชิดเส้นสีแดงปอปลาลอลิงแอปอลอแปรสระเอปอปลาไม้ไต่คูนอหนูคือปอเอกนอเป็นนะคะไม้มาลายทอทหารยอยักษ์ทอไอยอไทยนะคะแปลเป็นไทยถัดลงมาเขียนคำศัพท์ว่าฟุต F W O T ตัว F กลางแขนให้พอดีกับเส้นบนนะคะเว้น1ช่องขีดขึ้นมาเท่ากับค่ะยังไม่เติมนะคะตรงตัวสีแดงเรายังไม่แปลนะลูกเราจะมาเขียนโจทย์ให้เสร็จก่อนถัดจากฟุตลงมาเป็น dish D I S H dish จานนะคะ
เครื่องหมายเท่ากับตรงกันถัดลงมาค่ะคำว่า fish f i s h fish นะคะใส่เครื่องหมายเท่ากับตรงกันถัดลงมาค่ะ b a g bag นะคะเครื่องหมายเท่ากับตรงกันและ flag f l a g flag นะคะเครื่องหมายเท่ากับตรงกันตัว G นะคะหางห้อยลงมานะถ้าตัวภาษาอังกฤษตัวไหนที่มีหางห้อยยาวลงมาเด็กๆระวังเรื่องของการเว้นบรรทัดด้วยนะคะให้ปิดหางเอาไว้แล้วเจอเส้นบรรทัดถัดลงมาก็คือเขียนเลยทีนี้เด็กๆคะเรามาแปลเป็นไทย foot f w o t foot แปลว่าเท้าสระเอทอทหารสระอาอ่านว่าทอเอาเทาไม้โทอยู่บนทอทหารนะคะทอเอาเทาไม้โทเท้าต่อไป dish จานจอจานสระอานอหนูนะคะ fish ปลาปอปลาลอลิงสระอาปอลออาปลานะคะ bag กระเป๋ากอไก่รอเรือสระอากอรออะกระสะกดไปด้วยนะคะเป๋าเอสระเอปอปลาสระอาคือปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋านะคะและ flag ธงชาติทอธงงองูนะคะชอช้างสระอาต่อเต่าสระอิธงชาติถัดลงมาจะเป็นชื่อและนามสกุลเด็กๆดูบรรทัดให้ตรงนะคะและอนุบาลปีที่ 3/6 เลขที่ของตัวเองนะลูกเขียนเลขที่และตัวหนังสือให้ตรงเต็มบรรทัดนะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็ทบทวนการแปลเป็นไทยโดยการอ่านค่ะฟุตเท้า dish จาน fish ปลา bag กระเป๋าและ flag ธงชาติค่ะวันนี้นะคะเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนจะทำอย่างอื่นแล้วก็ล้างมือด้วยค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะคุณครูบุ๋มพาเด็กๆทำกันบ้านแล้วอย่าลืมเขียนเสร็จแล้วส่งคุณครูให้ดูด้วยนะคะค่ะเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะในวันนี้เรื่องทะเลและภูเขาค่ะเด็กๆเรามาสรุปกันนะคะว่าสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติคือทะเลและภูเขาในวันนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นค่ะธรรมชาติสร้างขึ้นและใช้เวลาเป็นร้อยปีเลยกว่าจะเกิดเป็นภูเขาและทะเลนะคะทีนี้เด็กๆช่วยอะไรได้ไม่ทิ้งขยะใช่ไหมคะและเมื่อไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเราก็ไม่ไปทำลายแล้วก็สำคัญคือปฏิบัติตามระเบียบของแต่ละสถานที่นะคะครูบุ๋มก็ฝากเอาไว้สำหรับการเรียนในวันนี้แบบฝึกหัดและอะไรก็ตามที่เด็กๆได้ทำนะคะฝึกฝนและทำด้วยตัวเองนะลูกแล้วก็เก็บอุปกรณ์ล้างมือบ่อยๆนะคะก่อนจะไปทำอย่างอื่นนะลูกครูบุ๋มก็ฝากการเรียนของวันนี้เอาไว้นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในวันต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ครูบุ๋มลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายOh mata matangi Oh loto no maina toa Mana tu Taku pele pele
Kita maafine Mai te lupa mai Kita maafine Moana! Mata yang matangiโอ้อยู่นี่เองโมนาลูกทำอะไรเนี่ยพ่อตกใจเลย แต่ว่าหนูจะไปทะเล พ่อรู้ แต่ลูกออกไปไม่ได้นะ มันอันตราย โมนามาสิ เรากลับหมู่บ้านกันเถอะ ลูกจะเป็นหัวหน้าคนต่อไปของเผ่าเรา และลูกจะได้สร้างสิ่งที่อัศจรรย์ดวงใจน้อยของแม่ โอ้ใช่ แต่ก่อนอื่น ลูกต้องรู้ก่อนว่าลูกควรจะอยู่ที่ไหน